วัสดีครับ สวัสดีครับคุณโปติมนะครับเป็น ครับผม การนะครับ เราก็รู้ประวัติไปแล้วนะทั้งตอนที่หนึ่งแล้วก็เส้นทางสู่อาชีพโลก ผู้สนับสนุนคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ชีวิตการเดินทางของการเป็นนักสนุกเกอร์นะฮะตอนนี้เรามาตอนที่3นะครับ เมื่อม้ามืดก้าวสู่มืออาชีพโลก ครับ เกลียดคำนี้ไหมคำว่าม้ามืด ไม่นะครับ ได้ไหม รู้สึก เพราะว่ารายการคัดที่เอเชียโอเชียเนียที่ติมได้ตั๋วเทิร์นโปรเนี่ย ครับ เอาจริงถ้าเราพูดเฉพาะ S1 นะ คนก็จะมองส่วนใหญ่ไปมองไปที่ไบค์ถูกป่ะ ครับ อันนั้นเขาเรียกอะไรหมาเต็งหมาเต็งเกือบนะอดได้ตั๋วมากลายเป็นหมาเมื่อที่ ไม่มีใครนึกถึงอะแบบมาเงียบๆอะแต่แบบ คว้าตั๋วไปเล่นเทิร์นโปรเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็เดินทางเมื่อไหร่ วันที่15เลยครับ อ๋อ15 จะไปอยู่วิกตอเรีย ใช่ครับ สนุกเกอร์อะคาเดมี่ ใช่ครับ ที่เมืองเชสฟิลด์ที่เดียวกับเอฟ มิงครับ มิงเนี่ยมา แล้วก็พี่หมูก็อยู่ใกล้ๆกันครับ พี่หมูอยู่ที่ดิง ดิ่งจุนทุยอะ วิ คาก เด ตอ มี่ เรียกับที่ดิงจินโทอยู่ใกล้ๆกันครับ เรามาย้อนอดีตนะฮะกว่ามาถึงวันนี้ ตอนที่ติมเนี่ย ติมเคยได้ไปใช้ชีวิตที่อังกฤษมาแล้วครั้งหนึ่ง ใช่ครับ โดยการสนับสนุนของ S1 นะครับ คือจัดการแข่งขันเขาเรียก S1 แล้วก็ของเฮียยงใช่ไหม ใช่ครับคิวเฮาส์ครับ S1 and Q House Q School นะครับ ครับ คือเป็นการคัดนักกีฬาไทย ตอนนั้นจะไม่มีการแข่งขันเอเชียโอเชียเนียในเมืองไทย ใช่ใช่ครับ เพื่อหาแชมป์ไปใช้ชีวิต ไป อยู่ที่ อังกฤษ ที่เฮียยงอ่ะ ครับที่เดลัมครับ ที่เมืองเดอร์ลัมเหรอ ครับดาริงตัน ที่ดาร์ลิงตัน ครับ นะครับ ที่ประเทศอังกฤษ เป็นอะคาเดมี่ของเฮียยง ถ้าได้แชมป์ก็เหมือนไปเตรียมพร้อมเก็บตัวเพื่อที่จะคัดคิวสคูล ไปอยู่ 2 เดือน ใช่ครับ แล้วก็แข่งคัดคิวสคูล ครับ อยากให้เล่าถึงตอนนั้นหน่อย เอา ติมก็ไม่ใช่ม้าแต่ง ครับตอนนั้ ม้าน ก็เป็น แต่งก็น่าจะเป็นไบค์ ครับตอนนั้น ป ก็ รา เป็ ก น ฏว่า ได้เข้ารอบชิงครับ ชิงกับพี่นุกสากลครับ คือปรากฏว่าทัวร์นาเมนต์ที่เนี่ยจัดขึ้นมาเนี่ยเต็มก็เป็นม้ามืดอีก เคยเป็นม้ามืดมาก่อน ว่าปรากฏว่าแทงได้ดีมาก เล่นได้ดีมาก จนเข้าถึงรอบชิง ใช่ครับ ชิงกับพี่นุกครับ พี่นุกกิษณัทแล้วก็ทางเฮียยงกับทาง S1 นะครับ ก็เลยก็ตกลงตัดสินใจกันให้ผมไปแข่งด้วยครับไปอยู่ที่อังกฤษด้วยอะไร จ เงี้ย ริงๆเขาจะเอาแค่คนที่ได้ คนเดี เป็ ย น ว แชมป์ ใช่ครับ ก็คือต้องเป็นนุก พี่นุกลงไป แล้วเสร็จติมเป็นรองแชมป์ ครับ ซึ่งในวันชิงก็เกือบชนะด้วย ใช่ครับ ผมจำได้เลยวันนั้นคุณปกติหัวเป็นสิงโตเลยคุณ ใส่เจลมาเลย โอ้โหหล่อมาก แล้วคุณก็เล่นได้แบบผมว่าเรียกว่านุกสงขลานี่เครื่องสั่นอะวันนั้นนะครับ แล้วคุณก็แพ้ไปฉิวเฉียด ครับ นำก่อนด้วยนี่ ใช่ขึ้นแท่นก่อนนะ C3 ครับ เหรอ แล้วก็โดน2เฟรมรวดเลยครับ5-4 มันแข่ง เกม 5 ใน 9 ใช่ เกมสุดท้ายพี่นุกแทงขาดครับ แทงไม่ได้ขาด อ๋อก็กลายเป็นเขาได้แชมป์ ใช่ครับ แต่คุณก็ไม่ได้รองแชมป์มันก็ไม่ได้ไป ครับ แต่ปรากฏว่าทั้งเฮียยงแล้วก็ทาง S1 พี่เอ็มเขาคุยกัน ครับ เขาบอก ยาก โอ้โหถ้าติมมันแทงดีขนาดนี้ คงให้อยู่เมืองไทยไม่ได้ ก็เลย เอาไปด้วยเลย ครับ เราก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับไบร์ทที่อังกฤษ ใช่ครับ ไปอยู่กับไบร์ทแล้วก็ได้ไปเจอควิดครับ อ๋อ ที่นู่น พอคริสก็อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ใช่ครับ เจอ อยู่ ควิด ที่ แล้วก็เจอ Academy อยู่แล้ว บอยครับ บอยวิภู อ๋อไปใช้ชีวิตอยู่เท่าไหร่ 2 เดือนครับ 2 เดือนน่ะที่ไปอยู่ที่อังกฤษก็เจอโต๊ะซ้อม ครับ อยู่ในอะคาเดมี่ ครับ แล้วที่อังกฤษก็ต่างจากเมืองไทยทั้งอากาศอุณหภูมิ อาหาร อาหารการกิน ครับ แล้วก็อยากกินอะไร มันไม่สะดวกอ่ะ ใช่ไหม ครับถ้าอยากกินอาหารไทยก็ต้องทำกินเองครับ เพราะว่า ใช่ไหม ซื้อกินกับแพงครับ แล้วก็ถามตรงๆ ตอนนั้นรู้สึกยังไง แบบพอเริ่มไปใช้ชีวิตจริง ๆ ถ้า โอ้
ตอนได้ไปอยู่ มัน ที่ เห นั่น งาไหม เหงาไหมไม่เหงาหรอกครับ เหมือนมันแค่ประเด็นหลักๆคืออยากกินอาหารไทยแค่นั้นเองครับ อ๋อมันอยากกินอาหารไท ใช่ ย อยู่ที่นั่นก็สบายๆแล้วได้ซ้อมกับพวกโปรครับ พวกฮอสเซนมาฟาอี้อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มีพีเอฟ แต่คือ เซนดี แฮปปี้ ครับ ก็คือได้ซ้อมกับเขาได้เห็นเขาใช้ชีวิตก็เหมือนเห็นเขาเป็นตัวอย่างก็อยากไปอยู่ครับ อยากคือตั้งความฝันว่าอยากเป็นโปรครับ ได้ไปเห็นวิถีชีวิตการเป็นโปรครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยครับ ตัวใหญ่ก็จะซ้อมมีเวลาว่างก็จะมาซ้อมแล้วก็พักแล้วก็ไปตอนพักกินข้าวแล้วก็พักแป๊บนึงแล้วก็กลับมาซ้อม ที่โต๊ะฮิยงก็คือจะซ้อมได้24 ชั่วโมงเลยครับเหมือนเขาจะมีแบบว่าเป็นรหัสครับประตูครับใครเข้ากดรหัสก็เปิดประตูเข้าไป คนนอกก็เข้าไม่ได้ครับเพราะว่าไม่รู้รหัส อืมคือตอนนั้นก็คือลองไปใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็ ครับ ไปหาประสบการณ์การคัดคิวสคูลที่ ใช่ครับ ที่อังกฤษ ครับ เป็นไงบ้างยากไหมหมายถึงว่าการคัดคิวสคูลที่นู่นน่ะช่วงนั้นน่ะ ยากครับ ยากมาก ยากมาก เพราะเหมือนเราไปตอนนั้นเหมือนเป็นเด็กเลยครับ เหมือนเด็กน้อยไปเลย ตื่นเต้นด้วยรายการต่างประเทศไม่เคยแข่งเลยครับ อ๋อ ตื่นเต้นมากตอนนั้นครับ อืม เหมือนเป็นรายการต่างประเทศครั้งแรกแล้วก็โอ้โหตื่นเต้นมากครับ อืมแล้วเสร็จแล้วอะเราก็ตกรอบ ใช่ ทั้งคู่ ครับ ก็กลายเป็นการหาประสบการณ์ ใช่ครับ แล้วก็ลองไปใช้ชีวิตดู ครับ แล้วกลายสรุปว่าเหมือนจะเหงา แต่ไม่เหงากลายเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้ ครับ ติม ใช่ครับ แล้วก็ไบร์ทด้วย ครับ เพราะลุงเคยถามไบร์ทไบร์ทก็บอกเขาชอบแบบนั้น ครับ แล้วให้ไปอยู่เป็นปีถามไบร์ทนะเขาบอกว่าเขาชอบ แล้วถ้ามาถามติมวันเนี้ยจะต้องไปใช้ชีวิต ไม่ใช่2 เดือนแล้วนะครับ 2 ปี ชอบไหม ก็ชอบครับรู้สึกตัวก็รู้สึกโอเคครับเพราะว่าอยากจะเป็นโปรแล้วก็อยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอยู่แล้วครับ คือเป็นจุดสูงสุดของคุณ ครับ ก็คือเล่นสนุกเนี่ยตั้งเป้าว่าต้องเป็นโปรให้ได้อยู่แล้วครับ คือเหมือนก้าวที่ใหญ่ครับ ที่ต้องเป็นโปร มันก็ที่สุดของนักสนุกแล้ว ครับ แต่มันมีด่านหินอีกด่านหนึ่งเนี่ยคุณได้ตั๋วไปเป็นโปรแล้ว ครับ คุณได้เป็นโปรแล้ว ต้อง คราวเนี้ย อันดับ 2 ปีเนี่ย ครับ คุณจะต้องอยู่รอดให้ได้ ต้องทำอันดับให้อยู่ในอันดับท็อป 64 ให้ได้ครับถึง แล้ว จะ ก็ต้องหาเงินยังชีพได้ด้วยการ ใช่ครับ แข่งขันด้วยการชนะ ครับ คุณวางแผนอะไรยังไงบ้าง วางแผนมาถึงไงครับ วางแผนหมายถึงว่า เมื่อก่อนเคยตื่นสาย จะต้องตื่นเช้า ครับ เรารู้แล้วว่าเคยกินอาหารไทย แล้วมันขาดอาหารไทย แล้วจะต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ ค ย รับ คุณเตรียมตัวยังไงบ้าง ที่เชฟฟิลด์ผมเคยไปแล้ว เคยไปแล้วครับ ตอนที่ไปอยู่อังกฤษครับเคยไปแล้วก็ที่นั่นก็มีอาหารไทยอยู่ครับ อ๋อ แต่ก็ เชฟฟิลด์มันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็น เหมือนทันสมัยหน่อย ใช่ครับ อ่ามี มีอาหารไทยเยอะอยู่ครับ แล้วก็ลงวางแผนไว้น่าจะทำอาหารกินเองอะไรพวกเนี้ยครับง่าย ๆ ก็น่าจะเอาหม้อหุงข้าวไปด้วย อะไรเงี้ย เอาหุงข้าว ครับ หลักๆก็หม้อหุงข้าวไข่เจียวไข่ทอดแล้วก็พวกน้ำพริกไป อ๋อ แล้วก็ต้องรับผิดชอบตัวเองครับต้อง ไม่ ซ้อ ตัว ม คุณเองคุณทำกับข้าวเป็นไหม เป็นครับ เป็นนี่ ครับทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยครับ มันอร่อยไม่อร่อยก็ช่วยไม่ได้ตัวใครตัวมัน ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยครับเดี๋ยวก็รู้ว่ามันเค็มไปหวาน แต่ ไป เราไปอยู่ที่วิกตอเรีย แต่นี่ช่วงก่อนเดี๋ยวจะบินไปก็คือไปกับพี่เอฟ ครับ คือพี่เอฟก็จะเทคแคร์ ใช่ครับ ไปด้วยกันกลับ ครับ อังกฤษไปที่เชสฟิลด์แล้วก็เรื่องวีซ่าก็พี่นิกใช่ไหม ครับ ก็ช่วยดูแลให้ ครับ ก็คือคุณนี่เหมือนเป็นป่าเลยมีคนดูแลให้หมดเลย แล้วอยากให้คุณพูดอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคนสำคัญ ครับ ก็คือพี่อ้วนลอยฟ้า พี่อ้วนครับ อยากให้พูดถึงเขาหน่อย พี่อ้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่สนับสนุนผมทุกอย่างครับ ดูแลผมดีมากครับ ก็คือเขาเทคแคร์ดีมาก ก็เป็นนายทุนด้วยอะไรด้วยพวกเนี้ยครับ เป็นในทุนเป็นคือก็หาให้เต็มไปเล่นแมตช์พิเศษ ใช่ครับเขาอยากให้น้องๆมีรายได้อะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้ชื่อเขาแบบ
กลายเป็นแบบชื่อดังในวงการสายแมตช์พิเศษเลยนะ แต่ผมจำได้ว่าเขาเนี่ยสนับสนุนคุณช่วงแรก ๆ เลย ครับ เพราะว่ามีถ่ายทอดสดห้องเนี้ยผมตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักคุณอ้วนนะเขาจะมาอยู่ข้าง ครับ ๆเนี่ยมานั่งอยู่แถวอัฐจันทร์เนี่ยแล้วเขาจะเชียร์คุณ แล้วมีอัดฉีดด้วยนะแบบเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขามีอัดฉีด ใครชนะได้ 2,000หรืออะไรเงี้ยใช่เลยในแม นั ต ก ช์ กีฬาโอ้โหทุกคนก็ชอบ ใช่ไหม ครับใช่ เพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้ และในวันที่คุณได้คัดไปเป็นโปรนี่ คุณอ้วนเขาพูดยังไงกับคุณบ้างผมอยากให้คุณพูดว่า3 คนนะ คุณอ้วนคุณเอสคุณเอ็มเขาพูดกับคุณว่าไงบ้าง เท่าที่คุณจำได้ พี่อ้วนครับ โทรไปพี่อ้วนเป็นคนที่ผมโทรไปคนแรกครับที่ผมได้โปรก็โทรไปบอกเขาว่าผมได้เป็นโปรแล้วครับพี่เขาบอกเขาก็ยินดีด้วยครับเขาบอกยินดีเขาบอกยินดีด้วยโปรอะไรเงี้ย ครับ ครับ แล้วก็กลับมาที่เอ็ดวันก็มาเจอพี่เอ็มครับ อ๋อ ครับพี่เอ็มก็กำลังซ้อมอยู่พี่เอ็มก็บอกเขาดีใจมากเขาขอกอดหน่อยทีนึง ครับ เวลาเขาดีใจเขาจะขอกอดทีหนึ่ง ครับมันได้เป็นโปรคนแรกของเอ็ดวันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอ็ดวันก็เหมือนแบบสร้างนักกีฬาเพื่อที่จะเป็นโปรนี่ครับก็เขาเหมือนเขาก็ทำสำเร็จแล้วครับ ทำสำเร็จแล้วคน ครับ ไม่ใช่คนที่1เด้ใบพัดคนแรก ใช่ครับ แล้วก็มาเป็นติม ครับ แล้วก็รออีตาไบต์อีกคนหนึ่ง แต่เขาน้องยังเด็กยังมีเวลา และมี พีเอสครับพีเอสก็บอกดีใจด้วยครับดีใจที่ชนะวันนั้นชนะ4-0เขาก็บอกเขาก็โพสต์เฟซว่าดีใจมากครับ ทาง S1 เนี่ยเขาส่งติมไปแข่งต่างประเทศมีรายการอะไรบ้างครับ หมายถึงว่าประเทศอะไรบ้าง มีอังกฤษแล้วก็ อังกฤษก็คือที่ ไปแข่ง ไปอยู่กับเฮียยงใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ไปแข่งที่จีนครับไปแข่งชนิดเอ็กบอลครับ อ๋อส่งไปแข่งชนิดเอฟบอล ใช่ที่ ไป จีน ลองของ ที่ นะ ยูชานครับใช่ แล้วก็ล่าสุดที่ไปก็ไปแข่งที่โมร็อกโกครับ ที่โดนถีบตกสระนะครับ ใช่ ที่ทำผลงานได้ดีมากตกรอบ ครับ ที่ชนะไปแล้วกลับมาแพ้ แต้มขาดไปแล้วกลับมาแพ้ครับ ก็คือส่งไปต่างประเทศนะ ครับ ซึ่งเอาจริงนะ ถ้าไม่มี S1 ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไป ไม่มีโอกาสได้ไปครับ ก็คือ S1 ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของติม ครับ โดยแท้จริง ครับ โดยมีพี่อ้วนลอยฟ้ามาช่วยอีกคนห ช่ว นึ่ ย ง ซัพพอร์ตอีกคนหนึ่งครับพี่อ้วนก็เหมือนมาทำให้ชีวิตมีสีสันนะครับ มีสีสัน แล้วก็เมื่อวันที่10 มิถุนาก็มีการจัดการแข่งขัน เก็บค่าสมัครกัน แล้วก็ลงช่วยกัน แล้วก็มีสปอนเซอร์ เยอะแยะไปหมดเขามาช่วยคุณ ครับ เอาเงินไป เรียกว่าหนุนโปรอะโปร ครับ ติมอะนะ เป็นทุนครับ เป็นทุนถึงแม้จะไม่เยอะ แต่ตอนนี้คือเต็มวางแผนกับการใช้ชีวิตยังไง หมายถึงว่า เนี่ย2 ปีที่จะไป ก็คงจะต้องซ้อมครับ ซ้อมแล้วก็ อาจจะดูโค้ดไว้อะไรแบบนี้ครับ อยากจะพัฒนาตัวเองให้เยอะกว่านี้ เพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ในท็อป 64 ให้ได้ครับแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยมากกว่านี้ครับ ก็คงดีขึ้นครับ เพราะว่าได้ไปซ้อมกับพวกโปรอยู่วิกตอเรียก็มีพวกซินถงอะไรครับสีเจียวฮุยพีเอฟก็อยู่ที่นั่น มิงก็อยู่ที่นั่นนะครับ คือกลายเป็นว่า คุณมีถูกรายล้อมด้วยโอกาส ใช่ เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ ครับ ท้ายสุดแล้ว อยากให้โปรติมการนะครับ ได้ขอบคุณหลาย ๆ คนนะฮะที่ให้โอกาสติมนะครับ ที่ช่วยเหลือติมนะฮะ ครับ เอาเลยครับ ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทาง S1 นะครับ พี่ SPM ครับ ที่ให้การสนับสนุนผมทุกอย่างครับ ทางด้านกีฬาสนุกเกอร์ครับ ทั้งการซ้อมที่พัก การกิน การเป็นอยู่ครับ แล้วก็ขอบคุณอีกทั้ง2 ท่านครับ พี่โอลอยฟ้า พี่แต่ไรขิงครับ ที่ให้การซัพพอร์ตเหมือนกันครับ แล้วก็ขอบคุณอาสมศักดิ์ครับ
ประธานชมรมสนุกเกอร์เมืองการครับที่ได้ให้โอกาสครับให้ผมมาอยู่ที่นี่ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครับที่ส่งกำลังใจเชียร์แล้วก็ซัพพอร์ตผมตลอดครับ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะแฟนๆชาวไทย ครับ ตอนนี้ม้ามืดอาจจะดูเงียบๆนิดๆนะครับ ไม่หวือหวาก็หวังว่าม้ามืดคนนี้จะไปม้ามืดในเวทีระดับโลกนะครับ เอาผลงานมาให้พวกเราได้เชียร์ได้ชื่นชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โปรตีน ขอบคุณ สวัส ค ดี รับ ครับ